กเรามาทำความรู้จักกับตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับโซนอฟมินิตัวนี้นะครับจริงๆมี2ประเภทนะครับมีประเภทที่เป็นสัญญาณ Zigbee แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi นะครับสำหรับวันนี้ผมจะรีวิวเป็นตัวสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมตัวนี้จะใช้สัญญาณ Wi-Fi แกะกล่องมาก็จะเป็นตัวถังเล็กๆสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันว่าจะใส่บล็อกเดิมที่มีอยู่ที่บ้านผมได้หรือเปล่านะครับตัวนี้ก็จะมีเพจบอกนะครับว่าขาไหนเป็นอะไรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนิวตันนะครับ2ขานะครับจ้ำถึงกันนะครับเป็นจะต่อขาไหนก็ได้นะครับส่วนขาที่3ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไลน์อินนะครับตัวนี้ไลน์อินแล้วก็ไลน์เอาท์นะครับ2ขานี้ก็จะเป็นขาต่อสวิตช์ภายนอกนะครับเราสามารถสั่งงานจากสวิตช์ปกติก็ได้นะครับหรือจะไปประยุกต์เป็นสวิตช์แบบอื่นก็ได้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีวิธีประยุกต์ใช้นะครับมาใช้ในการทำสวิตช์2ทางส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในการตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับกับแอปนะครับหรือจะสั่งงานปิดเปิดสวิตช์จากปุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูภายในนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็นแผงวงจรภายในนะครับก็จะมีไฟเข้ามานะครับลายกับนิวตันนะครับเข้าวงจรก็เป็นวงจรแปลงแรงดันเพื่อผลิตไฟไปควบคุมวงจรนั่นเองนะครับนี่ก็จะมี Contact Relay 1 ตัวนะครับจากที่ดูก็น่าจะเป็น5 โวลต์นะครับมันจะเป็นด้านบนนะครับตรงนี้ที่มีการปรับปรุงจากรุ่นแรกนะครับก็คือเสาสัญญาณ Wi-Fi จะถูกบิวอินนะครับมาอยู่ภายในเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับจะไม่ใช่สายยาวๆต่อไปภายนอกนะครับอันนี้ด้านล่างก็เป็นพวกวงจรควบคุมอื่นๆนะครับอันนี้นิวตันจ้ำถึงกันตรงนี้นะครับอันนี้ลายเข้า Contact Relay แล้วก็มาวนครบวงจรออกที่ Output นะครับเวลาสั่งงานตัวนี้ก็จะเป็นขาสวิตช์นะครับขาสวิตช์นี้จะไม่มีไฟ220จากรีเลย์เข้ามาเกี่ยวนะครับตรงนี้จะเป็นแค่การรับสัญญาณคือให้เราทิกสัญญาณสั่งให้วงจรรีเลย์ทำงานเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นไฟ 3.3 โวลต์แค่นั้นเองนะครับกับกราวนะครับเอามาทิกสัญญาณกันโอเคนี่ก็คร่าวๆนะครับผมอันดับต่อไปเรามาดูการต่อครับวงจรเบื้องต้นนะครับก็คือไฟเข้านะครับแล้วก็การต่อไปหลอดไฟนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนผมจะใช้สายที่มีสีตามมาตรฐานกันแล้วกันนะครับแบบนี้นะครับอันนี้นิวตันอันนี้ไลน์นะครับนิวตันเราก็จะเข้าเทอร์มินอลอันแรกนี้นะครับสำหรับบ้านที่ของเพื่อนๆที่ไม่มีนิวตันนะครับมาที่สวิตช์ก็อาจจะต้องหาที่จัมเพิ่มนะครับเดินสายนิวตันเพิ่มมานะครับอันนี้ก็จะเป็นไลน์อินโอเคนะครับอันนี้ไฟเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนิวตันนะครับแล้วก็ไลน์อินนะครับไฟ
ต่อไปสำหรับหลอดไฟนะครับเราก็จะเข้าที่ตัวสวิตช์นะครับเวลาไปต่อใช้งานจริงนะครับตัวสายนิวตันที่ไปหลอดไฟนะครับเราสามารถจั๊มตรงไปล้อที่หลอดไฟได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวสวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่นี้เป็นการต่อสาธิตเนี่ยผมจะเข้าที่ตัวสวิตช์นะครับนิวตัน1 เส้นนะครับจั๊มกันไปต่อไปก็จะเป็นไลน์เอาท์นะครับคือไฟนะครับที่จะออกจากสวิตช์ไปหลอดไฟการต่อสวิตช์จริงๆก็จะมีแค่นี้นะครับก็แค่นี้ก็สามารถสั่งปิดเปิดได้แล้วนะครับนี่ผมจะจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์นะครับสังเกตนะครับเราจ่ายไฟปุ๊บมันจะมีไฟสีฟ้ากระพริบจังหวะนี้คือจังหวะของการพร้อมที่จะpairing นะครับหรือว่าจับคู่กับแอปแล้วนะครับหรือจะกระพริบจังหวะนี้เลยโอเคถามว่าถ้าเราไม่เชื่อมกับแอปเราสามารถใช้งานได้ไหมก็ต้องตอบว่าใช้งานได้นะครับเราสามารถสั่งปิดเปิดแบบแมนนวลได้นะครับเราจะกดจากสวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับจะลองนะครับเมื่อเราสั่งกดนะครับเปิดแบบแมนนวลนะครับจะมีไฟสีแดงบอกสถานะการทำงานของสวิตช์นะครับไฟก็จะเปิดแล้วกดซ้ำอีกทีนึงก็จะเป็นการปิดไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูการตั้งค่าตัวสวิตช์เพื่อใช้เป็นสวิตช์2 ทางโดยที่เราไม่ต้องเดินสายเพิ่มนะครับสำหรับคนที่มีวงจรเดิมของบ้านอยู่แล้วนะครับว่าจะเชื่อมต่อสวิตช์ยังไงนะครับผมโอเคทีนี้มาดูอุปกรณ์นะครับในส่วนของสวิตช์ที่จะเอามาใช้ในการควบคุมสวิตช์2 ทางนะครับโดยปกติเราจะเป็นสวิตช์2 ทางธรรมดานะครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้สวิตช์แบบนี้ครับเป็นสวิตช์กดปิดปล่อยดับหรือพุชบัตตันนะครับก็คือสวิตช์กิ่งนั่นเองนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับ2 ตัวนะครับชั้นบน1 ตัวชั้นล่าง1 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อวงจรนะครับอันนี้เป็นส่วนของวงจรนะครับเรามาดูการต่อวงจรกันนิดนึงนะครับซ้ายมือนะครับก็จะเป็นวงจร2 ทางแบบปกตินะครับนิวตันเข้าที่ขาหลอด1 เส้นนะครับส่วนลายเนี่ยจะมาวนนะครับที่ตัวสวิตช์2 ทางนะครับอันนี้ก็คือเป็นวงจร2 ทางทั่วไปนะครับแต่ในคู่มือนะครับถ้าเพื่อนๆที่ซื้อโซนอฟมินิไปเนี่ยในแผ่นคู่มือที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีแผงวงจรที่เป็นลักษณะเนี้ยนะครับแนะนำให้เราต่อนะครับคือต่อสวิตช์2 ทางแบบเดิมนะครับเอามาใช้กับตัวโซนอฟเลยมันใช้งานได้นะครับแต่ว่าในหน้างานจริงเนี่ยเราต้องต่อสายหรือว่าเดินสายไฟเพิ่มอีก1 เส้นเพื่อที่จะให้สัญญาณสวิตช์เนี่ยกลับมานะครับจากสวิตช์อีกตัวหนึ่งเนี่ยวนกลับมาเข้าตัวสวิตช์โซนอฟตัวนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องยากครับที่เราจะต้องเดินสายใหม่
จากชั้น1ไปชั้น2อีก1เส้นนะครับเพื่อสัญญาณที่จะทวนกลับไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องยากมากนะครับนั้นก็จะเหมาะกับบ้านที่ติดตั้งใหม่นะครับติดตั้งระบบไฟใหม่แล้วอยากจะใช้วงจรแบบเนี้ยนะครับก็สามารถทำได้คือต้องเดินสายเพิ่มเผื่อไว้เลย1เส้นนะครับแต่ที่เราจะใช้งานวันนี้นะครับเราจะไม่ได้เดินแบบนี้นะครับก็เนื่องจากว่าตัวSonos Miniนะครับก็ออกเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เข้ามาอัปเกรดมันก็จะเพิ่มฟังก์ชันการทำงานนะครับของตัวสวิตช์เพิ่มมาคือเราสามารถเข้าไปตั้งค่าการทำงานของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับให้เป็นแบบ Pulse Mode ได้นะครับคือจะเป็นสัญญาณ Pulse นั่นเองครับซึ่งนะครับเราจะใช้การต่ออีกแบบหนึ่งนะครับหรือเราจะขนานสวิตช์2ตัวเข้าไปด้วยกันเลยนะครับก็คือนะครับสวิตช์เนี่ยครับ2เส้นเราจะเข้าที่คอนแทคนะครับของสวิตช์กิ่งนะครับเข้าไปโดยตรงเลยนะครับจากนั้นนะครับถ้าเราสังเกตนะครับวงจรเดิมของสวิตช์2ทางเนี่ยมันจะมีสายไฟที่จัมป์ระหว่างสวิตช์2ตัวไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็ใช้สายไฟ2เส้นเดิมเนี่ยนะครับจัมป์เข้ากับสวิตช์ตัวแรกไปลิงก์กับสวิตช์ตัวที่2นะครับซึ่งอยู่อีกชั้นหนึ่งได้เลยครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีสายไฟนะครับลิงก์สัญญาณกลับมานะครับเหมือนกับวงจรสวิตช์2ทางแบบปกตินะครับดังนั้นก็คือเราตัดปัญหาสายไฟที่เราต้องเดินเพิ่มนะครับไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะง่ายมากเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าตัวในตัวแอปนะครับเพื่อให้ตัวสวิตช์ทำงานแบบ Pulse Mode เพิ่มอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับโอเคทีนี้เรามาดูนะครับการต่อสายใช้งานจริงๆต่อยังไงนะครับตัวนี้นะครับผมเอาตัวสวิตช์ก่อนสวิตช์2เส้นนะครับก็ต่อสัญญาณออกมาสัญญาณควบคุมสวิตช์2เส้นนี่นะครับวันนี้เราจะใช้สายให้มันเล็กหน่อยก็ได้นะครับเผื่อว่าเราเอาไปใส่ในบล็อกเนี่ยสายเล็กสายอ่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เราจัดสายได้ง่ายนะครับเพราะตัวนี้มันไม่ได้ใช้ไฟแรงนะไฟโวลต์สูงอะไรนะครับเป็นแค่ลิงก์คำสั่งสัญญาณนะครับอันนี้ก็จะมาเข้าสมมุติว่าอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับเราก็จะมาเข้าตรงนี้นี่นะครับเข้าคนละฝั่งเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ในบล็อกมันจะมีของวงจรเดิมเนี่ยนะครับวงจร2ทางเดิมเขาจะมีสายที่ลิงก์ระหว่างสวิตช์ชั้น1และชั้น2อยู่แล้วนะครับเราก็มาเข้าแบบนี้นะครับส่วนสีของสายเนี่ยอย่าไปยึดติดนะครับเพราะว่าช่างแต่ละคนเดินไว้สีอาจจะไม่เหมือนกันก็ให้ดูอ้างอิงวงจรเป็นหลักนะครับนี่ผมต่อคร่าวๆก่อนนะครับโอเคนะครับสัญญาณสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับจากSonosมาเข้าสวิตช์ตัวแรกผมยกตัวอย่างตัวนี้เป็นอยู่ชั้น2แล้วกันนะครับมันก็จะมีสาย2เส้นลิงก์ไปที่สวิตช์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับก็จะเป็น2เส้นแบบนี้นั้นเราก็ใช้สวิตช์แบบเดิมนะแบบเดียวกันนะครับ
จบที่ตัวนี้นะครับไม่ต้องมีสายต่อย้อนไปไหนนะครับโอเคนะครับก็ลิงก์แค่นี้นะสวิตช์มันอาจจะกลับหัวกลับหางนิดหน่อยนะครับโอเคแค่นี้นะลองจ่ายไฟนะครับโดยที่ยังไม่ได้เซตตัวสวิตช์ให้เป็น Power Mode นะครับติดกดอีกทีนึงตัดนะครับมากดอีกตัวนึงเปิดนะครับกดปิดนะครับอันนี้เปิดที่ชั้นแรกนะครับขึ้นมาชั้น2อยากจะปิดได้เปิดที่ชั้น2ลงไปปิดที่ชั้น1ถามว่าแบบนี้ใช้งานได้แล้วไหมได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าความเสถียรของการกดสวิตช์มันจะไม่มีนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เซตตัวสวิตช์ให้ทำงานแบบ Power Mode นะครับซึ่งมันจะเสถียรกว่านะครับมันจะตรงกับความต้องการกับการต่อสวิตช์ชนิดแบบนี้นะครับคือกดติดไฟดับหรือสวิตช์กิ่งนั่นเองถ้าผมกดค้างเห็นไหมครับสถานะการทำงานไม่เหมือนเดิมพอกดไม่เหมือนกันก็ทำงานไม่เหมือนกันดังนั้นคือเพื่อความเสถียรเราต้องไปตั้งค่าตัวสวิตช์ด้วยนะครับให้เป็น Power Mode ก่อนนะครับอันนี้ในส่วนของวงจรมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการเซตตัวแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าตัวโปรแกรมนะครับของตัวสวิตช์ให้เป็น Power Mode นะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับวันนี้เราใช้ EV-Link ใช่ไหมครับก็แอดเข้าไปวันนี้ผมจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับก็ดูสัญญาณไฟที่ตัวสวิตช์ยังไม่เป็น pairing เดี๋ยวผมดูก่อนโอเคตอนนี้มีโหมด pairing นะครับแล้วก็ add บอก Wi-Fi เรียบร้อยตัวนี้ก็เราตั้งชื่อเป็นอะไรดีไฟบันไดละกันเราได้ไฟบันไดแล้วนะครับจากนั้นเราก็ไปที่ตัวสวิตช์ของเรานะครับให้เราไปตั้งค่าอะไรล่ะ external นะครับ trigger mode ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเห็นว่าตัวโปรแกรมนะครับจะเซตค่ามาตรฐานไว้ที่ Edge Mode นะครับก็คือเราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วให้เปลี่ยนไปที่ Power Mode นะครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กด Save นะครับนี่อันนี้สั่งงานจากสวิตช์นะครับเดี๋ยวจากนั้นเราจะมาเทสนะครับการกดสวิตช์หลังจากที่เราเซตค่าของ
สวิตช์เป็น power mode แล้วนะครับกดช้ากดเร็วนะครับ จะทำงานเสถียรกว่านะครับกดค้างไม่ดับกดค้างนะคือสวิตช์จะไม่ทำงานดับเบิลนะครับก็คือจะรับสัญญาณเป็นสัญญาณเพาหนึ่งลูกพอนะครับเพื่อเปลี่ยนสถานะสวิตช์เท่านั้นเองอันนี้คือมันจะทำให้สวิตช์เราทำงานเสถียรนะครับคือเหมาะกับสวิตช์ชนิดที่เราใช้นั่นเองนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่สวิตช์ที่ชั้น2นะครับอันนี้ผมแกะตัวสวิตช์เดิมออกมาจากบล็อกนะครับพร้อมกับสายนิวตันที่ผมเดินเพิ่มนะครับมารอนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับชั้น2เส้นนี้ควรที่จะไปเข้าที่หลอดไฟนะครับส่วนอีก2เส้นนี้จะเป็นสายไฟที่ลิงก์ไปที่สวิตช์ชั้นล่างนะครับดังนั้นมันต้องมีไฟอยู่1เส้นตัวนี้ไม่มีตัวนี้มีไฟนะครับอันนี้คือเดี๋ยวเราจะใช้2เส้นนี้แหละนะครับลิงก์ไปที่สวิตช์ชั้นล่างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดไฟจากวงจรนะครับเนื่องจากว่าดูจากวงจรแล้วนะครับต้นทางของไฟเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นล่างนะครับอันนี้นะครับส่วนนี้ไปหลอดโอเคก่อนที่เราจะไปต่อวงจรนะครับแนะนำให้ดับไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการตัดไฟนะครับออกไปเรียบร้อยนะครับก็คือเอาไปเอาเบรกเกอร์ลงเรียบร้อยอันนี้จะไม่มีไฟเข้ามาที่สวิตช์นะครับไม่มีเลยครับนะครับตัวนี้ก็ไปหลอดก็ต้องไม่มีโอเคนี่ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเข้าไปอยู่ได้ไหมนะครับตอนที่เราประกอบนะครับผมประมาณนี้นะโอเคอันนี้จะเป็นหลอดไฟอันนี้นิวตันเดี๋ยวเราจะต้องเดินสายลายมาอีก1เส้นนะครับซึ่ง
เดี๋ยวผมจะดึงจากสวิตช์ด้านในห้องออกมาเพื่อเข้ามาเลี้ยงวงจรตัวนี้นะครับนี่เป็นเอานี่ครับเดี๋ยวเราขาดลายอินอีก1 เส้นนะครับมาแล้วครับลายอินก็ครบในวงจรด้านบนนะครับเข้าสวิตช์โซนอฟนะครับก็คือมีนิวตันที่เราเดินใหม่นะครับมาเข้าสวิตช์นะครับตัวนี้จะเป็นไลน์อินเรายืมมาจากสวิตช์ด้านในห้องนะครับจ้ำมาก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะออกไปที่หลอดไฟนะครับส่วนนี้เป็นสัญญาณคอนโทรลสวิตช์นะครับเวลาเราสั่งปิดเปิดก็จะมาเข้าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยว2 เส้นนี้นะครับก็จะลิงก์ไปเข้าสวิตช์ที่ชั้นล่างอีก1 ตัวนะครับผมทีนี้เรามาดูสวิตช์ที่ชั้นล่างนะครับอันนี้เราก็จะเจอสายที่ลิงก์สัญญาณสวิตช์จากข้างบนนะครับจากชั้นบนลงมาเดี๋ยวตัวนี้เราจะถอดออกไปเลยนะส่วนสายที่เหลืองเนี่ยมันจะเป็นไฟสายลายนะครับที่มีไฟของวงจรเดิมตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะเราถอดออกนี่ผมตัดไฟไปแล้วนะต้องระวังนะครับให้ตัดไฟออกก่อนก็จะพันไว้เลยเดี๋ยวอนาคตจะกลับมาใช้ระบบเดิมนี่ผมพันไว้งั้นสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ที่ชั้นล่างเราจะไม่มีไฟ220นะครับเป็นแค่สัญญาณลิงก์ลงมานี่ผมก็จะถอดออกไปเลยนะครับก็จะเปลี่ยนมาใส่สวิตช์ตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับมีแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเก็บเข้านี่ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยประกอบผมจะออนไฟแล้วก็จะเทสนะครับถ้าบ้านไม่บึ้มแสดงว่าใช้ได้นี้มาเทสกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับปัญหานะครับเจอนิดหน่อยคือออนเบรกเกอร์แล้วตัดนะครับเนื่องจากว่านิวตันที่วงจรเดิมเขาจำด้านบนเนี่ยเขาไปจำร่วมกับไฟดาวไลท์นะครับไม่ได้แยกดวงนี้นะครับตอนนี้ผมก็เลยขึ้นไปจำใหม่นะครับแยกนิวตันนะครับให้มาเข้าของหลอดนะให้มาเข้า
นิวตันที่มาเส้นเดียวกับปลั๊กตัวนี้นะครับที่เราดึงนิวตันมาใหม่นะครับ ก็แต่ไปจำร่วมไว้ด้านบนนะครับไม่ได้ดึงมาด้านล่างครับจะง่ายกว่าโอเคหลังจากแก้ไขแล้วก็เรามาเทสใช้ได้ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับเราเปิดผ่านแอปเดี๋ยวผมจะประกอบตัวสวิตช์ตัวนี้เข้าในบล็อกนะครับผมขอเวลาประกอบสักครู่โชคดีครับเข้าได้ประมาณนี้นะ